ตัวนี้เสียงเป็นลมเลยทั้งสองข้างนี้แต่ตรงนี้เสียงเป็นตึกข้างนี้ก็เหมือนกันเป็นตึกตัวนี้ก็เหมือนกันตึกตัวนี้ก็เหมือนตึกแต่ตรงหัวใจเป็นมันเป็นเสียงลมอ่ะต้องฟังเสียงให้ดีเสียงเหมือนลมอ่ะทุกอันเลยเหรอแต่ตัวเองเสียงบางอันมันเหมือนตึกเยอะหมดเลยแต่ตัวนี้กับตัวนี้เป็นเสียงลมแล้วของน้องนี่ว่ามีสีลำตัวตรงนี้ไปสะอีกดีนะเนี่ยต้องปลูกชั้นหลังใช่ตรงนี้เป็นตึกไปเรื่อยอ่ะตรงนั้นน่ะแต่ฟังตรงไหนตรงนั้นน่ะไม่ใช่หันหน้ามาเสียงมันปึกแล้วคนนี้แต่ว่าครั้งนี้มันไม่แน่ใจนะครั้งนี้ตึกด้วยไม่ใช่แล้วตึกมันเป็นคนละเสียงเลยอ่ะแต่มันก็คุณหมอบางคนก็ใช้ท่านี้ด้วยนะได้ยินเสียงไหมโอ้ยได้ยินเสียงไหมล่ะ